นั้นมาประทานของเขาหนีปะถ้าครอบหน้าเสียใจคือจะบอกไอ้โผล่เล่งไปไว้เนาะให้ผัวแล้วบอกเล่งแล้วจักผัวกับโบเล่งวะมาประทานมาคุณนั่นวะอยู่จักมาประทานทั้งคนฝนสิตกดีเนาะสิฝนตกดิแต่ว่าย้ำหนาวเดือนจะได้ขาย 3-4 เดือนมาดิไปเลี้ยงพอดีปีใหม่ลาวได้ตัวตุ้ยเลยนี่มันยังไงผู้ยอมเลยเรียกเป็นแค่ผู้ยอมไปมันเลยตัวเขาจะหันนอกแล้วนอกสายเลยมาแล่นรถมาเป็นแล่นเราขับเนาะซื้อไก่ไว้ตรงนี้โอ้ยปักกันเลยเราต้องเร็วขึ้นเบาเลยเนาะเราก็โอ้ยแล่นเราก็ตั้งแล่นไก่เยี่ยมไก่ก็ตั้งเลี้ยงไก่เสือเป่าจ่อหัวไก่เนาะชักเป่าให้มันจะรถจักรเนาะไปถ่ายรูปกับฝรั่งก่อนเขาถ่ายอย่างมันขักบอกว่ามันเอาน้ำเขาด้วยวะเขาเอาอย่างแถวนี่วะเอาแค่เอาวาวแล้วเคยขี่เหือบักเดี๋ยวง่ายดีได้ไปจำประซักเลยนะวัตถุก่อนเขาจะเห็ดขัวนะน้อยๆมันเป็นรถไก่ต้นกล้วยยังใช้กินบ่เนี่ยอีกจะปีกล้วยอย่างกล้วยหอมโซ่ครับหมอใครใส่กระถางใหญ่ๆมันได้กินได้ป่ะเพราะมันสูงขึ้นเท่าหลังคาคุณวะได้กินย้อนหรือวะดอกเศรษฐีนะตัวนี้คือว่าบานละหลายไม่จังหังอย่างนี้มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อไปครัวลาบที่นิ้วครัวเดียวสิได้มาไปเลยน้อยบ้านข้าไปบ้านไปกินข้าวเอาลำโพงมาคล้องมาเห็ดลาบเห็ดอย่างนี้บุ้งหัวหมดแล้วแป๊บเดียวได้กินข้าวแล้วเขาไปยืมเพื่อเขาจะไปซิดเบสนอนอยู่คนเลยวะเที่ยงมาแล้วจะนอนอยู่เลยวะไปจะไปห้างน้องสายไปเลยออกก่อนออกน้ำหลัง
เอาสิขุดไม้มาขุดไม้แล้ว